ไปนะครับจะเป็นเมนูสเต็กเนื้อคาโกชิมะ A5 นะครับมิยาสกิครับโทษทีฮะ ครับผมเป็นเนื้อชิลนะครับมิยาสกินะครับ A5 แก้ไขนะครับเป็นสเต็กนะฮะชิ้นนี้ก็จะเป็นส่วนของสติ๊กรอยนะครับมิยาสกิ A5 นะครับดูหน้าเนื้อเขานะฮะเนื้อที่ร้านจะเป็นอย่างนี้เลยลูกค้าที่สั่งเขาจะเห็นลายเนื้อก่อนทุกชิ้นนะครับพร้อมน้ำหนักก่อนส่งถึงมือนะครับเรามาดูเมนูอร่อยนะครับสเต็กเนื้อมิยาสกินะครับเกลือนะครับเกลือชมพูเลยเกลือฮิมารายันใส่เข้าไปเลยครับผมง่ายครับเนื้อดีนะครับใส่จริงๆนี่ให้รสชาติที่มันยังคงความเป็นเนื้ออยู่ก็มีแค่เกลือแล้วก็พริกไทยนะฮะพริกไทยจะเป็นพริกไทยดำก็ได้พริกไทยขาวพริกไทยครับพริกไทยเม็ดนะครับทุบอันนี้เราเป็นพริกไทยดำเม็ดนะครับนี่แหละครับโรยเข้าไปเอาตามใจชอบนะฮะใครชอบเผ็ดมากแต่จริงคลุกเคล้านิดหน่อยพอฮะจะได้มีกลิ่นของเนื้ออยู่นะครับเท็กเจอร์ของเนื้อก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับชิ้นหนึ่งนะครับก็อยู่ประมาณนะของเราถ้าเป็นตัวสเต็กนะครับที่เราตัดไว้แล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวชิลนะฮะไม่ได้แช่แข็งนะครับคือเป็นชิลมาจากญี่ปุ่นเลยนะฮะนี้ไม่ได้ผ่านการแช่แข็งมาเลยนะครับระหว่างปรุงก็ตั้งน้ำมันรอตั้งกระทะระหว่างปรุงตั้งน้ำมันรอนะชิ้นหนึ่งอยู่ประมาณ 200-300 กรัมนะครับอยู่ราคาก็อยู่ประมาณ 1,400 ถึง 1,600 บาทนะครับผมขีดหนึ่งอยู่510 บาทเองนะครับผมโอ้โหเต็มหน้าเนื้อจริงเลยสุดยอดตั้งกระทะรอได้เลยนะฮะพระเจ้าพระเจ้าจอร์จโอ้ยชิชัวร์กระตีกระจายตูมอย่างเดียวฮะเรียบร้อยครับโอเคฮะเครื่องปรุงนะจริงๆก็จะมีแค่เกลือพริกไทยสาเกโชยุโอเคเชฟจัดพักไว้ก่อนให้เลือดให้อะไรมันซึมออกมามันมีโลโก้อยู่โอ้โหอันนี้รอให้เลือดให้เนื้อมันเซตตัวก่อนให้เลือดที่ข้างในหรือว่าเนื้อมันเซตตัวนิดนึงนะครับระหว่างนี้เราก็ผัดทำผักเครื่องเคียงรอเลยอันนี้เราก็ทำเครื่องเคียงก่อนนะฮะใช้น้ำมันเลยครับที่อยู่ในตัวเดิมนะครับในกระทะเลยฮะเดี๋ยวสดงดงามเอาเลยครับเชฟเอาเลยลวกไปแล้วใช่ไหมครับผมผักนี้จะลวกมาแล้วครับบรอกโคลีแล้วก็ข้าวโพดอ่อนจะลวกมาแล้วเราลวกมาก่อนเลยนะครับเยี่ยมเลยอันนี้น้ำสต๊อกใส่นิดนึงครับน้ำสต๊อกใส่นิดนึงนะฮะเป็นน้ำซุปเนยครับเนยครับผมเอาเลยเชฟเอาเลยตัวอยู่นิดนึงเครื่องเคียงใส่เกลือนิดนึงนะครับเกลือชมพู
ให้นะเชฟเขย่าได้โอ้โห ตัวกันเอง เด็ดนี่แหละต้องเขย่าด้วยครับมีเครื่องเคียงของเนื้อนะสเต็กเนื้อก่อนจบแล้วก็เล่นไฟเลยครับโอ้โห สาเกตอ่ะ เม็ดอาหาร ปาเก้ปรุงอาหารครับผมนิดนึงครับ หอมมาก เรียบร้อยนะน้ำก็จะนัวนิดนึงเหมือนน้ำสต๊อกโอ้โห หอมไปถึงเอวแฟนซี จัดจานครับทีนี้ โอเคถึงเวลาจัดจานเชฟหั่นมาเชฟหั่นเอ้ยสุดยอดครับในเมนูนี้นะฮะ เนื้อมิยาสกิ A5 นะครับผมนี่ตัวนี้เลย เราให้ดูกันเป็นเนื้อชิลนะครับผมจากญี่ปุ่นนะครับ เนื้อชิลสดๆไม่ได้ผ่านการแช่แข็งนะครับ ขีดละ510 บาทนะครับเราตัดเป็นชิ้นสเต็กเรียบร้อยแล้วนี่เป็นส่วนของสติปลอยนะครับชิ้นหนึ่งอยู่ประมาณ200-300 กรัมนะครับราคาอยู่ที่ 1,400-1,600 บาทเท่านั้นเองอย่างถ้าชิ้นอย่างเงี้ยไปทานที่ร้านอาหารบอกได้เลย มีแน่ๆ 4,000 อัพนะครับอันนี้เราพูดถึงราคาเต็ม 1,600 นะฮะทานจุใจโอ้ทานสบายท้องเลยฮะสุดยอดผักสีสันสุดยอดมาก เชฟสไลด์อย่างนี้อันนี้เชฟโอ้โหโอ้โหครับโอ้โหกำลังดีโอ้ใช้ได้มีแดงนิดๆนะฮะเลยมีเดียมแรร์ไปนิดนึงแต่ก็ยังอยู่ในมีความสดอยู่นะฮะแอดมินน้ำลายไหลดูความนุ่มนะเราเชฟลงมีดลงไปโอ้โหฟืบเราใช้มีดไทยเลยนะครับนี่ มีดขวาที่บ้านเนี่ย มีครัวเลยครับ Cooking at home เอาแบบให้เห็นกันแล้วง่ายๆไม่ต้องมีดญี่ปุ่นไม่ต้องอะไรเลยฮะโอ้โหไม่รู้จานนี้จะเสร็จใครนะครับวันนี้เดี๋ยวต้องจับฉลากกันแล้วแหละพวกเราเนื้อวัวนะครับมิยาสกินะครับ A5 นะครับลองไปดูตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะทำง่ายมากความนุ่มไม่ต้องพูดถึงนะครับไปทานที่ร้านชิ้นนี้นะครับ 4,000 อัพชัวร์มีครบแล้วนะครับสีสันสุดยอด ยังมีลิ้นจาน โอ้ยังเหลืออีกตึมเลย แต่ไม่หมดครับ ยังไม่หมดฮะส่วนนี้ถ้าบอกจริงแล้วเป็นส่วนที่อร่อยนะฮะแต่บางท่านบอกโอ้ยเดี๋ยวมันนี่แหละครับ
ไข่เลี่ยนทำจิ้มแจ่วเลย โอ้โห โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย มีน้ำสต๊อกราดหน่อย น้ำสต๊อกราดหน่อยเมื่อกี้ที่เหลือจากในกระทะนะฮะในเทฟลอนที่ผัดผักไว้นะฮะตอนผัดผักนะครับแล้วก็มีใส่เหมือนตอนที่เราทำเนื้อเลยฮะเกลือชมพูนะครับพริกไทยโชยุนิดหน่อยแล้วก็สาเกปรุงอาหารนะครับตามสไตล์ญี่ปุ่นโอ้โหสุดยอดโอเคเมนูนี้นะครับสเต็กวากิวมิยาสกิ A5 ครับผมโอ้โห เชฟสั่นแล้วเนี่ย โอเคใครสนใจนะทักมาได้ครับผมวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นตัวไหนก็ได้นะครับ@คอนนิจิวะมาร์เก็ตนะครับผมใครต้องการมาหน้าร้านได้เลยอยู่ระหว่างสุขุมวิท49กับ51ติดหน้าถนนใหญ่เลยนะครับที่จอดรถทักไลน์มาเลยเดี๋ยวเราแจ้งให้มีที่จอดรถให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับคอนนิจิวะมาร์เก็ตครับผมสวัสดีครับ